สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎและคณากรกฎค่ะนี่คือคลิปดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน2562ค่ะช่วงวันที่ของราศีกรกฎนะขึ้นไว้ให้ที่ใต้คลิปเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่เคยดูที่ช anel อื่นแล้วเป็นชื่อราศีไม่ตรงกันนะคะอาจจะขยับไปอีกหนึ่งราศีเนี่ยไม่เป็นไรให้ดูที่วันที่เป็นหลักนะคะชื่อราศีจะเป็นอะไรนั้นไม่ได้สำคัญโอเคค่ะก็เป็นคลิปดูดวงแบบทั่วไปนะคะงานเงินความรักอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอะไรที่พอจะเป็นประโยชน์เนี่ยก็อยากให้นำมาเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตแต่ว่าถ้าอะไรที่เชื่อไปก็ไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นมาก็ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะคะให้ใช้วิจารณญาณในการดูให้มากๆเลยโอเคราศีกรกฎคะเดือนนี้ของคุณจำได้ว่าเดือนที่แล้วเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะแบบมีความเบื่อมีความว่างเปล่าในใจไม่รู้ฉันจะเอายังไงต่อไปกับชีวิตดีนะคะพอมาเดือนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณคุณมีความแบบอารมณ์มาเต็มรักแรงเกลียดแรงอะไรประมาณนั้นเลยนะคะคุณได้ energy หลักเป็น lightning แล้วก็ storm warning ดูดิคือเหมือนพร้อมจะวอกับทุกๆคนเลยพร้อมจะฟาดฟันพร้อมจะเป็นพายุที่กระหน่ำทุกคนได้เลยในเดือนนี้นะคะไม่รู้ว่าคุณเจอปัญหาอะไรมาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเครียดกดดันมันสะสมจนคุณอยากระเบิดออกมาค่ะนี่คือไพ่ประจำตัวคุณค่ะ Three of Swords นะคะเดือนนี้ค่อนข้างมีเรื่องกังวลใจทุกข์ใจไม่สบายใจอยากที่จะฟาดฟันกับชาวบ้านเขาไปหมดพร้อมที่จะลุยแบบเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์อะเรื่องเล็กน้อยคุณก็โมโหง่ายนะคะเดือนเนี้ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะระวังการมีปัญหาในด้านการสื่อสารเพราะคุณอยากจะไปวอลกับเขาอยู่ทุกที่โดยเฉพาะในที่ทำงานให้ระวังนะคะหลายๆคนอาจจะมีการเริ่มงานใหม่หรือเริ่มอะไรใหม่ๆในเดือนนี้นะคะเป็น Ace of Wands นะคะหรือถ้าใครยังไม่ได้เริ่มเนี่ยเดือนนี้คุณก็มีความที่แบบว่าอยากจะตัดสินใจที่จะทำอะไรให้เด็ดขาดอยากที่จะเลือกอะไรบางอย่างให้มันเด็ดขาดในเดือนนี้เรื่องเงินนะคะค่อนข้างเด่นนะในเดือนนี้จะมีคนนำโชคมาให้นะคะมีเกณฑ์แบบนั้นถ้าใครมีเลขเด็ดก็ลองเสี่ยงดูไม่เสียหายนะคะแต่ว่าอย่าเล่นมากจนเกินไปนะคุณได้ Ace of Pentacle ค่ะ Page of Pentacle แล้วก็ Knight of Pentacle นะคะบางคนที่มีลูกหนี้อยู่หรือว่ารอเงินบางอย่างอยู่จากสักที่เนี่ยอาจจะช้านิดนึงนะคะแต่ว่าได้แน่นอนแต่คุณอาจจะต้องรอนิดนึงนะแล้วก็ในช่วงเดือนนี้ถ้าหากว่ามีใครมาชวนให้ไปทำอะไรหรือว่ามีใครเอาไอเดียอะไรมาแนะนำไอเดียในการหาเงินหรือว่าในการทำงานอะไรก็ได้เนี่ยให้คุณลองฟังไว้นะคะลองเอาไปประยุกต์ใช้ลองเอาไปต่อยอดดูนะคะค่อนข้างเป็นโอกาสที่ดีของคุณอยู่นะในเรื่องงานเงินแล้วก็การงานในเดือนนี้นะคะแต่ทีนี้ไอ้เงินเนี่ยโอเคแหละงานก็น่าจะโอเคแต่ว่าเรื่องที่ไม่โอเคกันเลยก็คือจิตใจของคุณอารมณ์ความรู้สึกของคุณเดือนนี้คุณค่อนข้างที่แบบแปรปรวนรวนเรมากๆเลยคุณมีทั้ง The Moon ค่ะมี The Moon มี Ace of Cups ค่ะคุณกังวลใจทุกข์ใจเศร้าใจกับบางอย่างอยู่ในเดือนนี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องความรักและคุณอยากที่จะ move on ในบางคนอาจจะเป็นเรื่องของอการงานก็ได้บางคนอาจจะทนกับที่ทำงานมาระยะหนึ่งแล้วไม่โอเคแล้วงานอะไรก็ไม่รู้ทำให้รู้สึกเสียสุขภาพจิตตลอดเวลาคุณอยากที่จะเปลี่ยนงานอยากที่จะเริ่มต้นใหม่หรืออยากที่จะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆคือคุณอยากจะเปลี่ยนสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ไปสู่สิ่งใหม่ๆแล้วนะคะในเดือนนี้คุณมี Wheel of Fortune ด้วยนะคะมีโอกาสสูงในการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือถ้าใครไม่ได้เปลี่ยนที่ทำงานก็อาจจะเปลี่ยนลักษณะงานเปลี่ยนฝ่ายเป็นแผนกอะไรอยู่ภายในนะคะแต่ว่าอาจน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทีนี้ต้องระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะอารมณ์เป็นหลักเลยคุณเดือนนี้เรื่องความรักนะคะมีทั้งคนที่เข้ามาหาคุณแล้วก็มีทั้งคนที่เดินจากคุณไปค่ะไม่รู้ว่าอารมณ์รุนแรงของคุณตอนนี้มันเกิดจากความโกรธอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะทะเลาะกับคนรักของคุณแล้วเขา
ไม่สนใจคุณเขาจากไปเขาไม่ง้อเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณเท่าที่ควรคุณก็เลยรู้สึกโกรธคือทั้งเสียใจอะเสียใจเศร้าใจแต่ที่มีไม่น้อยกว่ากันเลยคือความโกรธความแค้นบางอย่างที่ทำให้คุณแปรปรวนอยู่นะคะเหมือนคนที่คุณแคร์เขาจะหันหลังให้คุณน่ะเดือนเนี้ยอืมความเสียใจมันเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความโกรธอะค่ะคุณมี The Lover เข้ามานะคะแล้วก็ Tree of Swords เนี่ยเป็นไปได้ว่าคุณจะไปพัวพันกับปัญหารักสามเศร้าคนรักของคุณอาจจะเอ่มเอาปัญหารักสามเศร้าเข้ามาในชีวิตคู่ของพวกคุณหรืออาจจะกลับกันคือเป็นตัวคุณเองนั่นแหละที่มีตัวเลือกอยู่และมีปัญหานี้อยู่แล้วคุณก็ตัดสินใจไม่ได้แปรปรวนรวนเลเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักกันอีกทีหนึ่งนะคะขอไพ่เพิ่มนิดนึงมีอะไรเด่นๆแต่อารมณ์แปรปรวนของคุณมันก็ไม่ได้ส่งผลเสียซะทีเดียวถ้าคุณใช้ให้มันให้เกิดประโยชน์นะคะคือถ้าอยากได้อะไรในช่วงนี้คุณใช้พลังความโกรธที่คุณมีเนี่ยคุณจะมุ่งมั่นมากเลยเพราะคุณอยากจะเอาชนะคุณใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้นะเออได้ Three of Swords เข้ามานะคะ2 ใบแล้วเป็นไปได้มากๆเลยที่คุณจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์และเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าค่ะทั้งคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือว่าอาจจะยังไม่ได้คู่ยังสถานะไม่ชัดเจนแต่ว่ามี2 คนมีมากกว่า2 คนในความสัมพันธ์นะคะมีความไปได้สูงมากนะในช่วงนี้คือคุณอาจจะเพิ่งรู้อาจจะเพิ่งไปรู้ความจริงบางอย่างแล้วมันทำให้คุณแบบโกรธเป็นฟืนเป็นไฟโกรธมากๆทั้งโกรธทั้งเสียใจอยากที่จะ move on อยากที่จะตัดสินใจให้ได้ว่าจะไปแล้วจะไปแน่นอนหรือว่าถ้าจะอยู่ก็จะต้องเอาให้ชัดเจนจะต้องไม่มีมากกว่า2 คนในความสัมพันธ์ถ้าหากคุณจะไปต่อคือคุณต้องการความชัดเจนความเด็ดเดี่ยวมากๆในเดือนนี้ค่ะใช่ค่ะเป็นเดือนที่คุณต้องตัดสินใจนะคะได้ justice เข้ามาค่ะและคนตัดสินใจไม่ใช่เขาหรอกนะคะถ้าหากว่าคุณเป็นหารักสามเศร้าคนตัดสินใจก็คือตัวคุณเองนั่นเองนะคะมีอะไรอีก King of Cups ค่ะเปราะบางมากค่ะความรู้สึกในเดือนนี้มีบางคนอาจจะนอนร้องไห้เสียใจและเขาก็ไม่ได้สนใจคุณเท่าที่ควรนะคะSeven of Swords ใช่ค่ะคุณน่าจะเข้าไปพัวพันยุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มีมากกว่า2 คนหรือเป็นตัวคุณเองที่เป็นคนในความลับซะเองแล้วคุณเพิ่งค้นพบความจริงนะคะคุณก็ช็อกแล้วก็โกรธอยู่ในตอนนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกค่ะ emotional สุดๆเลย The World ค่ะมีทั้ง The World และ The Wheel of Fortune นะคะถึงจุดเปลี่ยนของคุณแล้วค่ะคุณกำลังจะทำการตัดสินใจบางอย่างที่จะเปลี่ยนอาจจะเป็นการเดินออกไปตัดสินใจที่จะ move on เพื่อจะเริ่มต้นใหม่อาจจะไม่ใช่แค่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นในเรื่องงานด้วยก็ได้นะคะแล้วแต่บางคนแล้วคุณยังได้ The High Priestess นะคะเป็นไปได้สูงมากค่ะว่าตัวคุณเองคือคนในความลับนั่นเองนะคะแล้วก็เดือนนี้เขาจะหันหลังให้คุณแล้วก็ทอดทิ้งให้คุณค่อนข้างเหงาอยู่โดดเดี่ยวคุณจะเผชิญกับความเหงาความอ้างว้างความเศร้าเสียใจความกังวลใจพอสมควรเลยในเดือนนี้นะชาวราศีกรกฎนอกจากนี้ยังมี energy หลักความรักของคนที่มีคู่แล้วนะคะคือ The Orphan ค่ะถูกทอดทิ้งเขาหันหลังให้คุณน่ะก็คิดว่าเป็นไปได้สูงค่ะที่ตัวคุณเองคือคนในความลับนั่นแหละแล้วเขาก็ตัดสินใจที่เขาอยากจะเลือกอีกฝั่งหนึ่งของเขาแล้วเขาก็เดินหันหลังให้คุณไปแล้วก็เป็นแค่เหลือแค่ตัวคุณเองที่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟยอมไม่ได้ต้องการเอาชนะแต่อีกใจนึงก็ไม่อยากยุ่งแล้วอยากที่จะ move on ไปเริ่มต้นใหม่แล้วแต่คุณก็ยังตัดสินใจเด็ดขาดไม่ได้และเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องทำให้มันชัด
โอเคเดี๋ยวดูความรักของสถานะอื่นบ้างนะคะเพราะว่าของคนมีคู่พูดไปเยอะพอสมควรแล้วของคนที่มีคนคุยเป็นยังไงบ้างเอ่ยคนมีคนคุยในเดือนนี้ The Star คุณคิดเยอะค่ะคุณต้องการความชัดเจนต้องการที่จะให้เขาชัดเจนกับคุณให้เขามีสถานะกับคุณสักทีค่ะคุณก็เลยคิดเยอะมากเลยเดือนนี้คิดไปต่างๆนานาเขาจะมีคนอื่นอยู่หรือเปล่าเขาไม่ได้จริงจังกับฉันหรือเปล่าทำไมถึงไม่ตกลงเป็นแฟนกันสักทีอยากจะบอกว่าความคิดของคุณกำลังทำร้ายคุณนะคะคุณได้ Ten of Swords เข้ามาค่ะคุณปวดหัวเครียดเพราะความคิดของคุณที่เป็นตัวทำร้ายคุณเองคุณคิดให้ตัวเองเจ็บปวดเองนะคะปล่อยให้เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของเวลานะคะค่อยๆศึกษาดูใจกันไปสุดท้ายแล้วมีแนวโน้มว่าคุณกับเขาจะไปกันได้สวยจะสามารถลงเอยกันได้นะคะคุณได้ The Star แล้วก็ Ace of Swords ค่ะให้เวลาเขานิดนึงให้เวลากันและกันนะคะบางอย่างมันไม่ได้เป็นไปดังที่ใจเราต้องการสักเท่าไหร่นะแต่คิดว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะสำหรับคนที่มีคนคุยความชัดเจนเป็นอะไรที่ใครก็อยากได้แหละแต่มันคงต้องใช้เวลาเนาะการคบกันคือคนที่เราเลือกในเบื้องต้นว่าจะมาเป็นคู่ชีวิตอะบางครั้งมันก็ต้องคิดเยอะแหละคุณก็ต้องให้เวลาเขาให้เวลาตัวคุณเองด้วยว่าคุณแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณทีนี้มาดูคนโสดกันค่ะคนโสด The Tower The Tower ทำไม The Tower ออกมาว่า Nine of Pentacles ค่ะเหมือนว่าใครบางคนที่อยู่ข้างคุณมานานแล้วที่ก็ไม่ได้คุยกันเป็นแบบแฟนก็ไม่เชิงแบบแต่เพื่อนก็ไม่เพื่อนสนิทใจอะแต่ก็ไม่ได้คุยโรแมนติกอะไรกันเลยเนี่ยคนนี้มีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะอยู่ดีมีเหตุการณ์ให้คุณตกหลุมรักกันอย่างกระทันหันขึ้นมานะคะเพราะคุณเป็นที่พึ่งให้กันและกันมาตลอดอะแล้ววันหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกสปาร์กกันขึ้นมานะคะจากเหตุการณ์บางเหตุการณ์รู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่สามารถพึ่งพาได้เป็นที่ปรึกษาและทำให้เราสบายใจคุณอาจจะรู้สึกว่ามีความรู้สึกมากกว่าเพื่อนขึ้นมากับคนนั้นได้นะคะในช่วงเนี้ยแต่ระวังนิดนึงนะคะว่าคนนั้นเขามีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่าค่ะหรือไม่ก็คนนั้นถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้วช่วงนี้คนนั้นอยากจะเลิกกับแฟนของเขาหรือเปล่านะคะก็ตรงนี้คงต้องบอกว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาอีกเช่นกันปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาค่ะถ้าหากคุณใช่คู่กันคุณก็จะได้บรรจบกันเองนะคะแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่คุณสามารถพึ่งพาได้ไว้ใจได้ทำให้คุณมีความสุขได้พอสมควรค่ะเป็นคนที่คุณน่าจะรู้จักมาระยะหนึ่งมาพอสมควรแล้วแหละในฐานะเพื่อนหรือว่าพี่น้องคนที่คอยให้คำปรึกษาอยู่นะคะมีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะได้สปาร์กกับคนลักษณะนี้โอเคเดี๋ยวขอคำแนะนำให้ราศีกรกฎนิดนึงนะคะคนมีคู่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะหนักอยู่นะเดือนนี้Divine Passion ไพ่บอกว่าให้คุณเลือกทำตามแพชชั่นที่อยู่ในใจคุณให้เลือกสิ่งที่คุณต้องการนะคะอันนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักไม่อยากให้ไปตัดสินว่าอะไรคือผิดหรืออะไรถูกอะมันแค่วิถีหนึ่งในการดำเนินชีวิตเท่านั้นมันเป็นสิ่งที่คนใดคนหนึ่งเขาเลือกคนสองคนเลือกที่จะทำแบบนี้ไม่มีใครสามารถไปตัดสินได้หรอกว่าเนี่ยถ้ายุทำแบบนี้มันไม่ดีมันไม่ถูกคือมันเป็นเรื่องของคุณสองคนน่ะให้คุณเลือกเลยค่ะอะไรที่ใจคุณต้องการน่ะที่คุณรู้สึกว่ามันคือ passion ที่ใจคุณเรียกร้องนะคะ Angel Therapy ค่ะคุณเครียดมากๆลองหาเวลาไปผ่อนคลายนะคะอาจจะออกไปเที่ยวหรือว่าไม่ได้ไปเที่ยวก็ได้อยู่บ้านอยู่ห้องก็ดูหนังหรือดูอะไรที่มันผ่อนคลายเครียดนะคะคลายความรู้สึกที่คุณเป็นสายฟ้าฟาดอย่างเงี้ยคลายมันลงบ้างนะผ่อนคลายลงไปบ้างบางทีคุณอาจจะหาทางออกไม่ได้ในตอนนี้เพราะว่าใจคุณกำลังแบบ
โกรธมันแรง พร้อมที่จะฟาดฟันพร้อมที่จะฟ้าผ่าใส่คนอื่นอยู่แบบนี้คุณก็เลยหาทางออกยังไม่ได้ถ้าหากว่าใจคุณดีขึ้นแล้วสมองปลอดโปร่งเดี๋ยวมันอาจจะคิดอะไรดีขึ้นมาได้หาทางออกได้ก็ได้นะคะโอเคเป็นกำลังใจให้นะคะเพื่อนๆชาวราศีกรกฎเดือนนี้หนักนิดนึงเรื่องจิตใจนะสำหรับเรื่องความรักแบบเจาะลึกนะคะเดี๋ยวจะมีคลิปแยกอีกต่างหากนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะแล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ